คำว่า narcissistic เนี่ยมันยิ่งกว่านั้นมันยิ่งกว่าคำว่าหลงตัวเองอีกกินยาหายไหมไม่หายอันนี้คือโรคของปมที่มาจากตรงนี้กับตรงนี้เลยไม่เกี่ยวกับยาเลยคนที่เป็น narcissistic ถ้ารู้ตัวแล้วไม่อยากเป็นอาจจะหายได้แต่ส่วนมาก narcissistic ไม่ได้อยากหายพี่เมย์อยากแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวเราสามารถช่วยเหลือคนที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าได้ยังไงบ้างส่งความรักให้ไม่ต้องไปสอนเขาแต่รับฟังปัญหาแล้วลูกเขามีความต้องการของตัวเองแต่ก็ยังติดอยู่กับความต้องการของพ่อแม่พี่เมย์อยากแนะนำว่าอันนี้อาจจะแรงนิดนึง เพราะว่าพ่อแม่เขามาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกบั้นปลายชีวิตเราก็ต้องใช้ชีวิตของเราเองรายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบตัดสินคนจากเพศสภาพหรือลักษณะภายนอกคนที่ไม่สามารถเปิดใจยอมรับความเท่าเทียมกันของมนุษย์และมุมมองเรื่องเพศแบบใหม่ๆกดข้ามไปได้เลยเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชมสวัสดีค่ะทอล์กวิดเบ็ตตี้ในวันนี้แขกรับเชิญของเราคือคนที่สำคัญมากๆในชีวิตเบสเพราะเขาคือคนที่ทำให้เบสก้าวข้ามผ่านการเป็นโรคซึมเศร้าที่เป็นมาอย่างยาวนานขอต้อนรับพี่เมย์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เมย์ชื่อเมย์เซนองนะคะเป็นนักจิตวิทยาบำบัดแล้วก็เป็นนักสะกดจิตบำบัดค่ะจากเมย์ Life Altering Healing ค่ะอาชีพพี่เมย์เนี่ยต่างกับจิตแพทย์ยังไงหรออย่างแรกเลยคือไม่ให้ยาสั่งยาไม่ได้เพราะว่าจบเป็นลักษณะของนักจิตวิทยาบำบัดคลินิกเพราะฉะนั้นจะไม่สามารถให้ยาซึมเศร้าหรือยา anxiety ได้แต่จะเป็นลักษณะถึงช่วยในการเขาเรียกว่าเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจว่าปัญหาที่มีอยู่คืออะไรแล้วก็ไปช่วยลูกค้าหรือว่าบางทีเรียกว่าคนไข้เนาะแก้ปัญหาแก้ปมที่มีอยู่ใช่พี่เมย์จบอะไรมาบ้างนะคะพี่เมย์จบ clinical psychology จากอเมริกาค่ะแล้วก็จบฝึกฝนในการทำก็เรียกว่า EMDR เนาะก็เขาเรียกว่า eye movement desensitization reprocessing แล้วก็จบ training clinical hypnotherapy เป็นสะกดจิตบำบัดพี่เมย์ทำงานในวงการนี้มานานแค่ไหนแล้ว12 ปีแล้วค่ะ12 ปี12 ปีแล้วนานมากคิดว่าผ่านคนไข้มาประมาณกี่คนเป็นพันเป็นพันโอเคงั้นจากคนไข้ประมาณเป็นพันคนของพี่เมย์เรื่องไหนที่มันดูแบบมีปัญหาที่พบบ่อยสุดถ้าเป็นของพี่เองเนาะเพราะว่าพี่เมย์ทำเป็นลักษณะของบำบัดแก้ปมในวัยเด็กแล้วก็แก้ปม trauma ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นที่ทำให้คนรู้สึกว่าทำให้บาดเจ็บทางจิตใจเรื่องนี้ก็จะเจอเยอะที่สุดแล้วก็เรื่อง trauma PTSD ไม่รู้คนไทยภาษาไทยพี่ไม่ค่อยเก่งเนาะ post traumatic stress disorder ซึ่งเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับมีสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วทำให้มันมีปมแล้วมีอาการต่างๆในชีวิต depression anxiety panic attack อย่างเงี้ยค่ะก็จะเจอประมาณนี้ปกติแล้วเวลาที่พี่เมย์คุยกับเขาเนี่ยพี่เมย์จะรับรู้ได้ไงว่าคนคนนี้คือเขาจะต้องแบบได้รับการสะกดจิตแล้วหรือว่าเขาแค่ต้องการเพื่อนคุยก็จะเป็นจากข้อมูลที่ได้แล้วก็อย่างแรกเลยคือ energy คือพลังงานที่ออกมาจากคนคนนั้นอันนี้อาจจะมีความเหลือเชื่อนิดนึงเนาะเพราะว่าหมอคนอื่นหรือว่านักจิตวิทยาคนอื่นอาจจะแค่การพูดคุยแต่พี่คือการเป็นการสัมผัสพลังงานบางคนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยคือแค่เดินเข้ามาเนี่ยพลังงานก็มาแล้วว่ามีความเศร้ามีอารมณ์ที่แปรปรวนสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือเรื่องราวถ้าเขาเปิดใจที่จะบอกเราว่าปัญหาคืออะไรมันมาอย่างงี้แต่คนส่วนมากมาเปิดใจอยู่แล้วเพราะเขาอยากหายใช่แล้วพี่ตั้งจิตเอาไว้ว่าขอให้ได้รักษาคนที่อยากจะหายในการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเพราะเราเจอเคสหลายเคสที่บางทีมาแล้วไม่ได้อยากจะบำบัดจริงๆอยากจะแค่เหมือนเป็นเพื่อนคุยเขาเรียกว่าดัมกาเบจหรือว่าเอาแค่ของมาปล่อยแต่ว่าพอบอกว่าลองทำอย่างนี้สิไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจำเป็นทุกคนไหมพี่เมย์ที่จะต้องแบบสะกดจิตไม่จำเป็นทุกคนค่ะแล้วแต่บางเคสอย่างบางเคสเนี่ยบางครั้งพี่ก็จะทำการสะกดจิตถูกไหมแล้วบางครั้งพี่จะทำ EMDR เพราะว่ามันเป็นต่างกันไหมพี่เมย์มันต่างกันอย่างนี้ค่ะ EMDR เนี่ยตามหลักของ EMDR เลยคือ eye movement desensitization reprocessing เนี่ยมันจะใช้สมองซ้ายขวาเพื่อให้มาทำงานร่วมกัน EMDR ก็เลยแบบตึกใช่ก็คือจะเป็นการมองตามหรือว่าแม้แต่การแท็ปปิ้งเพื่อให้สมองเนี่ยมันมีการคอนเน็กกับสมองเกี่ยวกับความรู้สึกความคิดกับ frontal cortex ซึ่งเป็นการ reasoning thinking การตัดสินใจคนที่มี trauma หรือเป็น PTSD เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันไม่คอนเน็กกันการใช้ EMDR ก็คือการช่วยให้เอา2ตัวเนี้ยมาคอนเน็กกันแล้วให้ทั้ง reasoning กับ emotional น่ะทำงานร่วมกันแล้วปล่อย
ความกลัวหรือว่าภาพเก่าที่เป็นภาพที่ทำให้เรากลัวเนี่ยออกไปอันนี้คือจะใช้ EMDR ถ้าเป็นการสะกดจิตบำบัดเนี่ยส่วนมากเนี่ยของพี่คือการเข้าไปหาต้นตอของความเชื่อที่ทำให้เรามีปัญหาความเชื่อทำให้เรามีปมการที่จะแก้ตรงนี้ได้เราต้องรู้ก่อนว่าความเชื่อนี้มันมาจากไหนมีเรื่องราวอะไรแล้วคนส่วนมากจำไม่ได้ใช่จำไม่ได้ว่ามาได้ยังไงแบบบางเรื่องเราไปเจอเรายังคิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะเอามาจำนี่หว่าเรื่องนี้แหละที่ทำให้เรามีปัญหามันคือจิตใต้สำนึกใช่ไหมใช่ค่ะมันมาจากจิตใต้สำนึกซึ่งส่วนใหญ่ต้องเกิดตั้งแต่เด็กๆจิตใต้สำนึกมันมาตั้งแต่อยู่ในท้องของแม่เลยหรอออกมาถึงว่าแบบสมมติว่าเรายังอยู่ในท้องแล้วแม่เราไปทำอะไรซัมติงแล้วก็เอฟเฟกต์เด็กได้เลยใช่มันจะมีบางเคสที่สะกดจิตแล้วไปถึงวูมเบสก็คือไปอยู่ในท้องพ่อท้องแม่แล้วจิตที่อยู่ตรงนั้นคือคนเรามันมีจิตวิญญาณด้วยเนาะจิตวิญญาณแล้วก็จิตใต้สำนึกที่มากับสมองด้วยข้อมูลพวกนี้มันอยู่ร่วมกันทีนี้พอเราอยู่ในท้องพ่อไม่ใช่ท้องพ่อ อยู่ในท้องแม่นะคะท้องคุณแม่เนี่ยแล้วคุณแม่เนี่ยอาจจะมีอาการซึมเศร้าเป็น depression ไม่มีความสุขพลังงานหรือความเชื่อหรือความคิดพวกนี้มันก็ถูกส่งมาให้ลูกเด็กก็เก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นเขาอาจจะไม่มีภาษาเขาก็ไม่รู้เขาเชื่ออะไรแต่ว่าบางคนโตขึ้นมาหรือว่าเกิดออกมาเป็นเด็กที่ร้องไห้งองแงมากๆโดยที่ไม่มีสาเหตุก็ได้เขาพูดว่าเวลาที่ท้องเนี่ยห้ามเครียดใช่ไหมอย่าเครียดมันห้ามไม่ได้เนาะแต่คนก็จะพูดอย่างนี้ว่าห้ามเครียดเนาะแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าห้ามเพราะอะไรใช่เขาอาจจะไม่มีข้อมูลเขาอาจจะเป็นการบอกต่อกันมาเฉยๆว่าอย่าเครียดเด็กจะได้ออกมาแล้วอารมณ์ดีอะไรเงี้ยหรือว่าฟังโมซาร์ทสิลูกจะได้อารมณ์ดีอะไรเงี้ยจริงๆก็คือมีส่วนมากๆมันมาจากจิตใต้สำนึกที่อยู่ข้างในแล้ววิธีการสังเกตตัวเองพี่มีเฮ้ยนี่เริ่มเป็นโรคแล้วนะหรือว่าแค่เบื่อเพราะตอนนี้คนมันอ่านเยอะเรื่องโรคซึมเศร้าใช่ไหมในอินเทอร์เน็ตเพราะเขาอ่านปุ๊บเฮ้ยอันนี้ก็ใช่เราอันนี้ก็ใช่เราจะแยกยังไงอันนี้น่าสนใจนะเป็นคำถามดีมากเลยคำถามน่าสนใจมากเพราะว่าซึมเศร้าเนี่ยจะบอกให้เลยว่ามันก็แตกต่างจากอาการเบื่อแต่อาการเบื่อก็เป็นหนึ่งในอาการซึมเศร้านะให้รู้ไว้ก่อนทีนี้ซึมเศร้าเนี่ยมันจะเป็นอาการที่ชัดๆเลยก็คือว่ารู้สึกดิ่งรู้สึกว่ากำลังสไปรัลหรือว่าลงไปอยู่ตรงดิ่งแบบเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดแล้วจะเป็นความรู้สึก hopeless ภาษาไทยก็คือเหมือนไม่มีสิ้นหวังไม่มีความหวังhelpless รู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้ออกมาจากตรงนั้นไม่ได้แล้วคนที่มีอาการซึมเศร้าเนี่ยก็จะมีความเชื่อว่าหนึ่งไม่ดีพอเชื่อว่าชีวิตเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็อีกอันนึงคือเชื่อว่าตัวเองไม่มีค่าไม่เป็นที่รักไม่มีคนรักอันเนี้ยถ้าเรามีความเชื่อตรงนี้เยอะๆแล้วมันหลุดออกมาไม่ได้เนี่ยอันนี้คือน่าจะเป็นอาการซึมเศร้าจริงๆแล้วล่ะกับอาการเบื่อเฉยคือเบื่อแค่ไม่อยากจะทำอะไรเลยเพราะว่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีอาการอื่นเข้ามาด้วยไม่ใช่แค่เบื่ออย่างเดียวแต่ถ้าเกิด lack of motivation บางทีอย่างคนที่เป็น burn out lack of motivation ทำอะไรไม่ได้เนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรก็คือต้องดูก่อนว่าอาการ lack of motivation หรือ burn out มันมาจากไหนเพราะบางคนอาจจะมาจากอาการซึมเศร้านี่แหละอย่างตอนเบสที่เบสเป็น burn out คือเราแก้กันเรื่องซึมเศร้าก่อนอย่างแรกสุดคือเราแก้กันเรื่องเบสนอนหลับไม่สนิทแล้วก็มาแก้เรื่องซึมเศร้าแล้วอยู่มาวันนึงเบสก็เป็น burn out ขึ้นมาโดยที่เบสไม่รู้ตัวณวันนั้นเบสก็มีอาการอยู่แล้วตัวอะไรอยู่ดีๆแล้วแบบเบื่อจังเลยไม่อยากทำอะไรเลยอย่างเงี้ยซึ่งมันก็คือคาบเกี่ยวกันเราสะกดจิตเนาะแล้วเราไปดูต้นตอของเบิร์นเอาท์ของเบสถูกไหมแล้วเราไปเจอเรื่องราวที่เกี่ยวกับคอนเนคกับครอบครัวหรือว่าคอนเนคกับความเชื่อของเบสเกี่ยวกับตัวเบสเองอันนี้ก็คือเป็นจิตใต้สำนึกความเชื่อในจิตใต้สำนึกแล้วเบสก็เหมือนกับว่าไอ้ตรงนี้มันออกมาให้เห็นเพราะว่าเราไปดูของที่มันเฮฟวี่ไอ้ที่เหลืออยู่มันก็เลยออกมาให้เห็นแล้วถ้าสมมติว่าคนที่เขาไม่ได้สะกดจิตนะพี่เมย์แล้วเขาก็ศึกษาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตวิธีแก้การเบิร์นเอาท์หาอะไรใหม่ๆทำนู่นเนี่ยมันช่วยไหมมันช่วยแค่ทางเบื้องต้นเป็นว่ารู้สึกว่ามันคันเบี่ยงเบนความสนใจมันเป็น avoidance ก็ถูกละเบี่ยงเบนความสนใจคือว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่าอย่ามาดูปัญหาที่แท้จริงแล้วถามว่ามันหายไปไหมมันก็อาจจะแบบรู้สึกเบื่อน้อยลงแต่สุดท้ายของที่ยังไม่เคยดูยังไงก็ออกมาอยู่ดีมัน spill out มันแบบล้นมันก็ออกมาให้เห็นอยู่ดีว่าเนาะก็ยังเป็นอยู่อย่างคนที่เป็นซึมเศร้าพี่เมย์เราจะรู้ได้ยังว่าถึงจุดที่เราจะต้องใช้ยาแล้วตอบคำถามนี้นะมัน controversial นิดนึงตรงที่ว่าในเมืองไทยตอนนี้เวลาที่ใครมีอาการซึมเศร้าหรือว่าไปนั่งอ่านเป็นซึมเศร้าส่วนมากเขาจะว่าไปโรงพยาบาลไปหาหมอแล้วไปกินยาแต่ทีเนี้ยต้องบอกก่อนว่าถ้ารักษาเบื้องต้นได้อย่างรวดเร็วหรือว่ารู้วิธีที่จะจัดการกับอารมณ์พวกเนี้ยยาเนี่ยแทบจะไม่ต้องแตะเลยด้วยซ้ำเพราะว่าสมมติถ้าไปคุยกับนักจิตวิทยาแล้วเขาให้การจัดการเบื้องต้น
คุณมาอย่างเช่นนักจิตวิทยาจะมีแบบเมืองไทยจะมีเป็น CBT ก็คือ Cognitive Behavioral Therapy ซึ่งไอตัว CBT ตัวเนี้ยก็เหมือนจะช่วยให้เราหาทริกเกอร์หรือว่าช่วยให้เราหาว่าอะไรทำให้เรารู้สึกแย่พอเรารู้แล้วว่าอะไรทำให้เรารู้สึกแย่เราอาจจะทำการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เปลี่ยนชีวิตอาจจะลงไม่ถึงต้นตอนะแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะมันทำให้อาการไม่มากขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้ยาโดยไม่ต้องใช้ยาแต่ถ้าเกิดว่าความเชื่อหรือว่าจริงๆแล้วอาจจะมีความซึมเศร้ามาอยู่แล้วตั้งแต่ในวัยเด็กแต่ไม่รู้ตัวพอมันไปเจอเหตุการณ์ใหญ่ๆหรือว่าเหตุการณ์อะไรที่มันสะสมมาเรื่อยๆอย่าง complex trauma เนี่ยมันสะสมมาเรื่อยๆอาการมันเพิ่งมาออกตอนโตพอมันมาออกตอนโตเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณดิ่งไปเลยแล้วเหมือนบางคนแบบลุกไม่ขึ้นอยากฆ่าตัวตายอยากจะหายไปจากโลกนี้อันเนี้ยเวลาพี่รักษาเนี่ยพี่ก็จะแนะนำว่าถ้ามีความรู้สึกที่มันรุนแรงขนาดเนี้ยจริงๆต้องกินยาควบคู่กันไปด้วยอาจจะต้องกินยาเบื้องต้นก่อนบำบัดด้วยเพื่อให้เคมีมันเพื่อใช้ปรับเคมีนิดนึงเพราะอาจจะด้วยความที่อาจจะอยู่กับซึมเศร้ามานานเคมีมันบิวเองไม่ได้มัน drop เซโรโทนินโดปามีนคือมันไม่ขึ้นละเราไม่สามารถที่จะบิวมันเองได้ละเรา produce เองไม่ได้เพราะว่าเราดิ่งมากอันนี้อาจจะต้องใช้ยาช่วยแต่ถ้าเกิดว่ามาแบบรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีรู้สึกว่าเริ่มรู้สึกว่าอ๋อเป็นซึมเศร้าปะวะอันนี้จริงๆลองไปปรึกษานักจิตวิทยาก่อนได้เลยก่อนที่จะไปหาคุณหมอ psychiatry เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยเอาง่ายๆว่าถ้ามีปัญหาอย่างนี้มาเนี่ยอย่างแรกเลยจริงๆเขาเจอนักจิตวิทยาก่อนไม่ใช่ psychiatry ก่อนแต่ประเทศไทยก็คือปุ๊บเลยใช่แล้วจิตวิทยาค่อยส่งไป psychiatry ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเคสนี้ต้องกินยาเราจะเป็นเบื้องต้นก่อนเลยแล้วบางคนก็คือไม่ต้องถึง psychiatry เลยถ้าเป็นการบำบัดแบบลึกนะในแบบการสะกดจิตบำบัด EMDR หรืออะไรที่มันลึกถึงจิตใต้สำนึกเนี่ยถ้ารักษาถูกต้องแล้วอ่ะไม่ต้องกินยาเห็นไหมว่าไม่กินยาแล้วไม่กินแล้วไม่ต้องเป็นซอมบี้แล้วอ่ะแล้วมันเกิดจากอะไรก่อนจิตใจก่อนเจ็บใจจึ๊ดแล้วค่อยไปที่สมองเหรอคือมันมาจากความเชื่อทีนี้มันมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เราเชื่อพอเราเชื่อแบบนั้นเราก็มีความรู้สึกแบบนั้นเรามีความคิดที่ลบความคิดก็ทำให้มีความรู้สึกหรือบางทีบางเคสความรู้สึกมาก่อนเลยคือรู้สึกโดยไม่รู้ตัวเลยว่าคิดอะไรเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องราวเก่าๆที่ทำให้คุณมีความรู้สึกแบบนั้นมาอยู่แล้วแล้วคุณไม่รู้บางคนตื่นนอนขึ้นมาซึมเศร้าแล้วอะคือแบบตื่นมาตอนเช้าโหทำไมชีวิตเป็นแย่อย่างนี้วะทั้งที่ยังไม่ได้คิดอะไรเลยมันอยู่ในจิตใต้สำนึก24ชั่วโมง subconscious เนี่ยน้องมันทำงาน24ชั่วโมงมันไม่เคยกระทั่งเราหลับถูกต้องเนี่ยเวลาที่เราไปเจอจิตแพทย์แล้วเขาให้ยาเนี่ยเขาจะพูดว่าเป็นยาปรับเคมีในสมองที่เบนเคยบอกไว้ก็คือเหมือนในความรู้สึกเบนไม่เคยแนะนำเพื่อนว่าเผื่อพี่เมย์สิไม่เป็นไรมึงเดี๋ยวกูกินยาก่อนแล้วก็ทำไมเลือกตัดสินใจกินยาวะทั้งที่กินยามันคือปลายเหตุมากๆแล้วเหมือนเราปวดหัวแล้วเรากินพาราให้เราหายปวดหัวใช่แต่ต้นเหตุอาจจะมาจากแบบว่านอนพักไม่พออะไรอย่างนี้แต่เราไม่แก้ว่าอะไรมันคือสิ่งที่ทำให้เราปวดหัวล่ะทำไมล่ะใช่ไหมใช่ก็คนส่วนมากไม่รู้ถ้าเบสไม่ได้มาคุยกับพี่เบสก็ยังจะแบบเราทำอะไรต่อกินยาก่อนแล้วอะไรก็แล้วอะไรเงี้ยมันไม่มีข้อมูลคือคนเราเนี่ยพอมันไม่มี knowledge มันไม่มีข้อมูลอะแล้วมันจะไปต่อได้ยังไงมันก็มีแต่ความรู้สึก wisdom มันก็ไม่เกิดเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวว่าเรามีความรู้สึกอย่างนี้แล้วเรามี knowledge เรามีข้อมูลด้วยว่าอ๋อมันเกิดอย่างนี้เพราะอะไรคุณถึงจะมีปัญญาเกิดขึ้นคนดิ่งมากๆธรรมะช่วยได้ไหมพี่เมย์อันนี้คนเทอร์เฟอร์ช่วยแล้วอยากรู้แบบว่าไม่รู้จะแนะนำยังไงอย่างเงี้ยไม่บวชมันแล้วแต่เคสคือถ้าดิ่งมากๆแล้วไปเจอกับพระหรือว่าไปเจอกับคนที่อยู่ในสถานที่แบบนั้นที่เขาเข้าใจความเป็นจริงของโลกเข้าใจความเป็นจริงของมนุษย์เข้าใจความเป็นจริงของจิตวิญญาณความรู้สึกเขาอาจจะช่วยคุณได้ในการคุยเชิงธรรมะกับคุณแต่ถ้าเกิดไปแค่บอกไปนั่งสมาธิบวชนั่งสมาธิพี่มีน้องที่แบบว่าเป็นพระบวชออกมาเป็น anxiety หนักตอนที่เป็นพระก็เป็น anxiety หนักออกมาก็เป็น anxiety หนักเพราะว่ามันไม่ได้รับข้อมูลอะไรเลยก็มีแต่ไม่ใช่ทุกเคสเนาะอันนี้ถึงบอกว่ามัน controversial บางทีบางสถานที่หรือว่าพระบางท่านบางองค์บางรูปsorry บางรูปเนี่ยมีข้อมูลมีปัญญาแล้วท่านสามารถที่จะให้ข้อมูลกับเราได้แล้วถ้าเราพร้อมรับการไปฝึกธรรมะหรือว่าการนั่งสมาธิก็ช่วยได้แต่ส่วนมากถ้าไม่มีข้อมูลแล้วถ้าไม่ได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยเนี่ยออกมาก็เหมือนเดิมก็มีหลายเคสที่ออกมาก็นั่นแปลว่าจิตที่นิ่งไม่ใช่ทางออกแต่ข้อมูลที่ดีคือทางออกที่ดีกว่าถูกต้องข้อมูลที่ดีและจิตที่นิ่งเบสลองดูนะเบสมีข้อมูลแต่จิตเบสยังมีแต่ความกลัวเบสก็ไม่รับถูกไหมแต่ว่า
เบสมีข้อมูลแล้วเราเข้าไปดูจิตของเบสด้วย แล้วเบสได้แก้ปัญหาจนมันนิ่งมันนิ่งลงไหมอะทุกวันนี้อยู่นิ่งน่ะนิ่งขึ้น นิ่งขึ้น แต่ไม่ดิ่งแล้วไง ไม่ดิ่งแล้วก็เหมือนกับว่าสามารถที่จะมี consciousness มี mindful พอมันมี mindful เสร็จบวกกับมีความรู้สึกที่เติมเต็มข้างในชีวิตมันก็มีความสุขมากขึ้นมันผสมผสานกันไม่ใช่แค่อย่างเดียว นี่คือถามในมุมของคนที่เป็นถ้าในมุมของคนที่อยู่ใกล้ชิดกับคนที่มีอาการพี่เมย์อยากแนะนำวิธีการปฏิบัติตัว เราสามารถช่วยเหลือคนที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าได้ยังไงบ้างคำถามที่ควรจะหลีกเลี่ยงคำพูดอะไรเงี้ย คือเวลาอยู่กับคนที่เขามีอาการเนาะไปบอกเขาว่าเดี๋ยวก็หายแล้วไม่เป็นไรหรอกอันเนี้ย เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้น อะไรก็ดีขึ้นอ่ะคือเขามีความเชื่ออยู่ว่าชีวิตเขาแย่อะ เขาอาจจะไม่สามารถที่จะรับข้อมูลตรงนั้นได้ แต่ว่าถ้าเราอยู่กับเขาแล้วจิตเราบาลานซ์ต้องบอกก่อนว่าคุณต้องฝึกบาลานซ์ตัวเองมาจุดหนึ่งเลยที่จะอยู่แล้วไม่ดิ่งกับเขาด้วย ก็คือเราต้องแข็งแรงเองก่อนด้วย ต้องแข็งแรงเพราะว่า energy ของซึมเศร้าเนี่ย energy มัน transfer กันได้เนาะเวลาคุณอยู่คนเศร้าเยอะๆอะรู้สึกไง เศร้าไปด้วย เศร้าไปด้วย เพราะว่าจับไม่ถูกนึกว่าเป็นของเราไม่รู้เป็นของเขา หรือว่าเห็นเขาทำหน้าเศร้าแล้วก็รู้สึกแบบเห็นใจก็แบบดิ่งไปกับเขาด้วยหรือว่าอินไปกับความรู้สึกที่ต้องออกมายืนอยู่ข้างนอกก่อนแล้วมองเข้าไปแล้วบอกโอเคนะตอนนี้ก็มีความรู้สึกอย่างนี้มันไม่ใช่ของเราเนาะไม่ใช่ของเราวางไว้ก่อนแล้วเรามาดูแลตัวเองก่อนแล้วเวลาเราคุยกับเขาเราให้ความเข้าใจและให้ความรักที่ไม่ได้หวังว่าเขาจะเป็นอะไรแต่ว่าส่งความรักให้ส่งความหวังดีส่งความรักให้ไม่ต้องไปสอนเขา ไม่ต้องไปสอนเขา ไม่ต้องไปสอนเขาแต่รับฟังปัญหาแล้วไกด์เขาบอกว่าโอเคถ้าเรามีความเชื่อแบบนี้ความรู้สึกนี้ลองไปคุยกับคนที่เขามีประสบการณ์รักษาในเชิงนี้ไหมลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนไหมว่าไอความรู้สึกตรงนี้หรือตรงนี้มันรักษายังไงได้บ้างไม่ต้องไปพยายามที่จะแก้ปัญหาให้เขาเพราะว่าคนที่เขาอยู่ในจุดดิ่งหรือจุดที่รู้สึกว่า helpless เนี่ยเขาไม่สามารถรับข้อมูลคุณได้หรอกเขาไม่มีจิตหรือ consciousness ที่จะบอกว่าจริงเนาะใช่ มันไม่มีเขาต้องเยียวยาเขาต้องรักษาเขาต้องบำบัดก่อนเขาถึงจะแบบโอเคเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไรก็คืออย่าสอนไม่ต้องไปสอนแต่ว่าให้ข้อมูลหรือว่าอยู่ข้างๆมีตอนหนึ่งที่แบบเราคุยกันเรื่องที่ว่าเบสไม่กล้าเสียใจเพราะเบสกลัวว่าถ้าเบสเสียใจแล้วคนอื่นจะเสียใจเหมือนเบสหรือว่าการเสียใจของเบสจะทำให้คนอื่นที่เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเขาจะเสียใจตามแล้วพี่เบสก็เคยพูดกับเบสว่าการที่เบสเสียใจไม่ได้ทำให้พี่เสียใจมากขึ้นใช่ไหมใช่อันนี้ประเด็นเนี้ยมันก็มีคนเจอกับเรื่องนี้เยอะเหมือนกันพี่เมย์ลองพูดถึงประเด็นนั้นก็คือสมมติเรามีเพื่อนสนิทเนาะเราไม่สบายใจแล้วเรากลัวว่าเพื่อนจะไม่สบายใจตามอันนี้ก็เป็นเหมือนกับความเชื่อว่าเราจะต้องไปดูแลหรือรักษาเยียวยาจิตใจคนอื่นกลัวว่าเขาจะไม่สบายทั้งที่ตัวเราเองอะมันไม่โอเคตรงเนี้ยมันไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้นแล้วก็เราไม่สามารถที่จะทำให้คนอื่นเศร้าได้คือเขาเศร้าของเขาเนี่ยเพราะว่าเขามา attach กับเราหรือว่า energy ความเศร้าของเราเขาอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรเขาก็อยากจะช่วยเรามันก็คือเป็นความรักอะเป็นความแบบเห็นใจเขาก็อยากจะช่วยเราแต่ว่าเราไม่สามารถทำให้เขาเศร้าได้หรอกคือตัวที่เขาเศร้าเองเนี่ยเพราะว่าเขามา attach ความรู้สึกกับเราแปลว่าการที่เราอาจจะรู้สึกไม่ดีหรือว่ามันไม่จำเป็นที่เราต้องเก็บไว้คนเดียวถูกต้องไหมเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลกใบนี้เราไม่ต้องเก็บไว้คนเดียวแต่การเดินทางที่จะเยียวยาเราเนี่ยมันก็เป็นการเดินทางของเรามันไม่ใช่ของเพื่อนเราต้องเดินทางของเราไปแต่ถามว่าเก็บไว้คนเดียวไหมเราก็ไม่ควรเก็บไว้คนเดียวอีกเพราะว่าพอเรามีปัญหาพวกนี้เราก็สามารถบอกให้คนรอบข้างรู้ได้ว่าตอนนี้เราเป็นอย่างนี้นะตอนนี้เรากำลังรักษาอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดั้มมันจะมีคนที่ชอบดั้มความเศร้าให้กับคนอื่นเพราะเขาไม่รู้จะทำยังไงก็ดั้มอันเนี้ยเราไม่ควรทำอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนที่เราไปดั้มอะไรให้เขารับมันได้หรือเปล่าตรงนี้คือมันเป็นต้องใช้ awareness ต้องใช้สติในการจัดการแต่ถ้าเรามีอาการซึมเศร้าเราอาจจะไม่รู้มันก็จะมีแบบบางคนแบบรู้สึกไม่ดีแบบโอ๊ตเลยอะไรเงี้ยอันนี้เห็นบ่อยมากแล้วอย่างนี้เราควรสมมติว่าเราเป็นคนนอกเราควรช่วยไหมหรือเราควรจะ reach out แบบอยู่โอเคหรือเปล่าหรือยังไงถ้าเราสนิทกันพี่คิดว่าเรา reach out ได้เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยลองไปทำอย่างนี้ดูไหมเรา plan seed ได้เราให้ข้อมูลได้แต่เราไปรักษาเขาไม่ได้เพราะเขาอาจจะยังไม่พร้อมเขาอาจจะแค่อยากจะดั้มแต่ถามว่าเขาดั้มผิดไหมคือบางทีการดั้มอาจจะเป็นการ reach out for help
cry of help แต่ถ้าเราให้ข้อมูลไปแล้วเขายังไม่รับอีกเราทำได้แค่ให้ข้อมูลหรือว่าเป็น inspiration ให้เขาว่าเราผ่านมาตรงนี้มันได้นะมันทำอย่างนี้ได้นะคือเราทำได้แค่นี้จริงๆเราไม่สามารถที่จะไปทำให้เขาหายเศร้าได้แล้วการที่คนเราแบบมีอะไรต้องดั้มใส่อย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไรพี่เมย์เกิดจากความเชื่ออย่างหนึ่งมันอัดอั้นมันเต็มไปหมดละมันไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อมันก็เชื่อว่าอยากจะให้คนอื่นรู้อะว่าฉันก็เจ็บเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความเชื่อที่มาจากข้างในคงไม่มีใครเข้าใจฉันหรอกหรือว่ามันอาจจะเป็นความเชื่อที่แบบอยากเก็บไว้คนเดียวอยากจะให้คนอื่นเจ็บเหมือนกันมันก็มาจากความเจ็บปวดของเขาไงเขาเรียกว่ามันเป็น projection เขา project ความทุกข์อะไรออกมาให้คนอื่นใช่คือเก็บไว้คนเดียวไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่เคสแบบเนี้ยมัน individual มากๆความเชื่อพวกนี้มันต้องกลับไปดูว่าเราที่ดำเนี่ยพอรู้สึกอะไรอยู่รู้สึกอยากให้โลกรู้หรือว่ามันแค่เป็นการเหมือนแบบหาทางออกไม่เจอแล้วต้องการที่จะมีคนมา rescue อะแต่ยังไม่สามารถที่จะ rescue ตัวเองได้สมมติว่าเมย์ก็คือคนที่โปรมากและชอบแบบดั้มอย่างเงี้ยโพสต์ลงไปตึ้งคำแนะนำที่พี่เมย์สามารถให้ได้คือสำหรับคนที่ชอบดั้มกลับมาดูตัวเองก่อนว่าความรู้สึกจริงๆคืออะไรความรู้สึกพวกนี้มันมาจากไหนแล้วลองไปหาทางที่จะจัดการอารมณ์ของตัวเองก่อนที่จะไปดั้มให้คนอื่นเพราะว่าบางทีการที่เราดั้มสิ่งพวกนี้ลงไปเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแต่บางทีมันทำให้คนมองเราว่าไม่ดีด้วยซ้ำว่าทำไมทำอย่างนี้ทำไม อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นการที่จะให้ใครมาสนใจนะเวลาคนเห็นแบบนี้ส่วนมากกลัวเราไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไม่สนใจเลยก็มีหรือพอเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่าทำอย่างนี้ทำไมก็มาด่ามาว่าแล้วอาการมันก็หนักขึ้นใช่บางทีเราต้องกลับมาดูตัวเองโอเคเรารู้สึกอย่างนี้เราเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเรากำลังมีความคิดอะไรอยู่เรากำลังเชื่ออะไรอยู่แล้วเราหาทางออกทางนี้ได้ไหมถ้าเราหาทางออกทางนี้ไม่ได้ลองไปศึกษาหรือว่าลองไปถามคุณหมอก็ได้หรือว่าถามนักจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยลองไปหาข้อมูลก่อนดีกว่าใช่เพราะว่าการที่ยูดัมแบบนี้สุดท้ายคนกลัวแล้วคนออกห่างด้วยซ้ำเพราะว่ามนุษย์มันไม่สามารถที่จะรับความกลัวของคนอื่นได้ก็วิ่งหนีดีกว่ามันยากหนีคนส่วนมากรับไม่ได้คนส่วนมากกลัวบางคนก็แบบใส่ให้แบบละอายกว่าเดิมอีกอันนี้ก็ไม่ได้ช่วยเขาเลยอันนี้ก็แบบทำให้เขาแบบดิ่งกว่าเดิมเนี้ยก็ไม่ตอบโต้เขาไปซะเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่ากลัวอยู่เพราะว่าบางทีอย่างไซเบอร์บูลลี่อย่างเงี้ยคนฆ่าตัวตายเยอะมากนะที่อเมริกาของเมืองไทยพี่ไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่แต่ว่าพี่ว่ามันมีใช่ทุกวันนี้มันง่ายมากเลยนะแค่จะพิมพ์เลยมันง่ายมากเลยแบบจากฝากไว้ว่าถ้าเห็นคนเป็นอย่างเงี้ยอย่าไปคอมเมนต์อะไรที่แบบรุนแรงเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะคิดว่าเขาคงเรียกร้องความสนใจหรอกบางคนคือเขาดิ่งจริงๆเขาไม่สบายจริงๆด้วยนะคือยิ่งคุณไปพูดอะไรที่มันแบบกระทบจิตใจมันก็อาจจะทำให้เขาแบบเสียใจดิ่งกว่าเดิมด้วยตรงเนี้ยเราเป็นมนุษย์เราไม่อยากให้ใครมาทำอย่างนั้นกับเราแล้วทำไมเราทำกับคนอื่นจะถามพี่เมย์คำถามหนึ่งก็คือที่เบย์เคยปรึกษาพี่เมย์เคยมีปัญหากับคนหนึ่งใช่ไหมที่เขาเป็นโรคหลงตัวเองที่เราเคยคุยกันอะไรเงี้ยพี่เมย์อยากจะแนะนำว่าจะวางจากเรื่องนี้ยังไงดีการที่คุณอยากจะให้คนคนหนึ่งหยุดทำอะไรสักอย่างคือคุณไม่สามารถบังคับให้เขาหยุดได้นั่นคืออันนี้ความเป็นจริงของโลกมนุษย์เลยในจักรวาลเลยว่าไปว่าคุณไม่สามารถทำให้คนคนนั้นหยุดเป็นในสิ่งที่เขาเป็นได้นอกจากว่าเขาจะอยากหยุดเองแต่การที่คุณไปให้ความสนใจเขาคุณกำลังให้ energy เขาอยู่ให้ energy เขาทำไปเรื่อยๆถ้าคุณไม่อยากให้ energy ตรงนั้นหรือไม่อยากให้เขาไปทำร้ายใครอีกคุณต้องหยุดให้ energy พวกนั้นหยุดให้ไปเลยซึ่งเขาไม่มันหายได้เองคนบางคนถ้าเขาเจอจุดที่เจ็บมากๆแล้วเขาตื่นที่เมย์เคยพูดไปว่าต้องhit the bottom บางคนต้อง hit bottom ซึ่งจะหายไม่หายก็ยังไม่รู้แต่อาจจะแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วนะเราต้องแบบกลับมาดูตัวเองแล้วเนาะว่าเราคืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็อาจจะหายได้แต่ถ้าเกิด hit bottom เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ดูตัวเองแล้วก็ยังบอกว่า victimization ฉันยังเป็น victim อยู่อันนี้ก็น่าจะหายยากแล้วคนที่เป็นโรคหลงตัวเองเนาะภาษาไทยนะแต่จริงๆแล้วคำว่า narcissistic เนี่ยมันยิ่งกว่านั้นมันยิ่งกว่าคำว่าหลงตัวเองอีก narcissistic คือคนที่ superficial charming อยากจะให้คนรักชอบให้คนรักแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยดีกว่าคนอื่นอยากจะดีกว่าคนอื่นอยากจะเก่งกว่าคนอื่นไม่สามารถที่จะยอมให้ใครมาเด่นกว่าเราได้เห็นแก่ตัวแต่ว่าคนดูไม่ค่อยออกเพราะว่าเขาทำนู่นทำนี่ให้ตัวเองดูดีอยู่ตลอดเวลาอันเนี้ยรักษาบางคนไม่ได้เลยด้วยซ้ำกินยาหายไหมไม่หายอันนี้คือโรคของปมที่มาจากตรงนี้กับตรงนี้เลยไม่เกี่ยวกับยาเลย
คนที่เป็น narcissistic ถ้ารู้ตัวแล้วไม่อยากเป็นอ่ะอาจจะหายได้แต่ส่วนมาก narcissistic อ่ะไม่ได้อยากหาย ไม่ยอมรับด้วยไหมว่าเขาเป็น ไม่ยอมรับด้วยซ้ำเขาอยากเป็นแบบนั้นเขาอยากเป็นแบบนั้นเขาอยากให้โลกรู้ว่าเขา amazing เขาดีที่สุดแล้วเขาก็จะทำร้ายคนอื่น เรา ไปเรื่ อวยเขาไปเลยได้ไหมเธอดีเหลือเกินได้ไหม เขาก็ชอบเลย เขาจะหายไหมเขาจะ ไม่หายเขาก็ชอบเลยแล้วเขาก็จะแบบว่าอารมณ์ว่าดีแล้วสิ่งที่เขาทำมันดีแล้ว อวยก็ไม่ได้ โอ้ยก็ไม่ได้ ด่าก็ไม่ได้ ด่าอาจจะได้แต่เหมือนที่พี่บอกว่าด่าคือให้พลังงานเขาทำไม อ๋อ มันจะไม่ให้อะไรไม่ต้องสนใจเขาเลยดีกว่า อ่า คีย์เวิร์ดจริงๆแล้วถ้าจะเดียวกับ narcissistic personality เนี่ยมันยากแต่ว่าถ้า narcissistic tendency คนที่แบบมีนิสัยอะไรแบบเนี้ยนะอย่าไปให้ energy อย่าไปให้ อย่าไปสนใจ อย่าไปให้อะไรเลย อือฮึ ดีที่สุด ก็จะมีคำถามหนึ่งคืออย่างรุ่นพ่อแม่เบนเนี่ยชาวคนสมัยก่อนเขาจะไม่เข้าใจเรื่องโรคซึมเศร้าเลยเขาจะชอบพูดว่าแบบคนสมัยก่อนไม่มีหรอกนะไอ้โรคซึมเศร้าเนี่ยเด็กสมัยนี้ทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็เป็นซึมเศร้ากันไปหมดพี่เมย์ว่ามันจริงไหม ไม่จริง เป็น คนสมัยก่อนก็ฆ่าตัวตาย มีคนฆ่าตัวตายกันมาตลอด ถามว่ามันคือซึมเศร้าไหมมันก็อาจจะเป็นคอมบิเนชันของหลาย ๆ อย่างในชีวิตความผิดหวังนู่นนี่นั่นแต่ว่าเขาเป็นกันมาอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะออกมาในหน้าตาเป็นยังไงเท่านั้นเอง ซึมเศร้าสมัยก่อนเท่าที่พี่รีเสิร์ชมาเนาะหรือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาซึมเศร้าสมัยก่อนก็จะเป็นลักษณะของโกรธง่ายโกรธขี้โวยวายชอบด่าว่าคนอื่นชอบโทษคนอื่น ชีวิตตัวเองแย่แล้วก็เลยโทษคนอื่นเป็นวิกติมอันนี้คือก็เป็นหนึ่งในอาการซึมเศร้าเป็นหนึ่งใน mental health เหมือนกัน แล้วเขาก็ว่าเป็นบ้าเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่จริง ๆ แล้วมันเป็นอาการทาง mental health อะความบาดเจ็บทางจิตใจอะซึ่งเขาก็มีกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตายายไม่งั้นเราจะมีการรักษาในแบบที่รักษาคือว่ารักษาตั้งแต่ต้นตอว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ความคิดพวกนี้มันมาได้ยังไงไม่งั้นเขาไม่เอามาใส่พวกเราหรอกถ้าเขาสบายดีอ่ะใช่ถ้าเขาสบายดีเขาก็จะสอนเราหรือว่าช่วยเรา build you up แทนที่จะทำให้อยู่รู้สึกละอายใจ ถ้าเขาสบายดีถ้าเขาแบบว่าไม่ได้มีทรามามาเองเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยลูกทุกอย่างมันดีนะมันไม่เป็นไรนะเราดีพอแล้วนะแต่เขาไม่มีข้อมูลพวกนี้เขาก็เลยสอนเราไม่ได้เขาก็เลยจะทำอย่างนั้นสิเดี๋ยวคนอื่นเขาก็จะมองอย่างนั้นใช่อย่าทำอย่างนั้นอย่าเป็นอย่างนี้อย่าจับอันนั้นก็จะใช้วิธีการอย่าทำมันคือการสอนให้ละอายภาษาอังกฤษคือมันเชมอะสอนให้เชมฟูลแล้วเวลาเราสอนให้ใครเชมฟูลเราลองคิดดูดิถ้าเรารู้สึกเชมอะยูมีความสุขปะยูคิดตลอดเวลาว่าเราเป็นคนผิดอะมันไม่มีความสุขแล้วอย่างแบบว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ใช่ไหมที่เขาก็มีความเชื่อของเขาแบบนั้นหน้าที่ของลูกสามารถช่วยเหลือเขาได้ยังไงบ้างในความคิดของพี่เมย์ในความคิดของพี่เนาะคือไม่ใช่ว่าแบบไปทำให้เขาทุกอย่างแล้วก็เหมือน enable ให้เขาเป็นในแบบที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้ที่แบบว่าด่าว่านู่นนี่นั่นแต่หน้าที่ของลูกคือสำหรับพี่คือการที่เราดูแลรักษาตัวเองก่อนเรา build awareness ให้ตัวเองก่อนเราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อนว่าความรักตัวเองจริงๆเนี่ยมันคืออะไรพอเรามีความรักที่สามารถรักตัวเองได้อย่างเต็มอิ่มเนาะ 100% เนาะ energy เราก็เปลี่ยนละพลังงานเราก็เปลี่ยนการกระทำของเราก็จะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นไอสิ่งที่เราเปลี่ยนเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปรักเขาในแบบที่ unconditional love กับเขาได้อะว่าแบบเรายอมรับในสิ่งที่เขาเป็นนะแต่เราจะไม่พยายามที่จะเป็นในแบบที่เขาสั่งให้เราเป็นเพราะว่านั่นไม่ใช่การรักตัวเองเราต้อง authentically being who you are เนาะแล้วเราถึงจะเป็นลูกที่ unconditional love รักเขาได้ในแบบที่เขาเป็นจริงๆพอมาถึงเรื่อง unconditional love มันก็จะกลับมาเรื่องประเด็น LGBT ของเบสเพราะว่าอย่างแบบพ่อแม่เบสอย่างเงี้ยด้วยความที่เขาอายุเยอะกว่าเบสมากๆเขาเป็นลูกช้าใช่ไหมเขาก็รับรู้แหละเบสเป็นทอมเขาก็รู้แหละว่าเบสดูแลตัวเองได้แต่เขาก็ยังมีความเชื่อของเขาอยู่ว่าสักวันฉันอยากให้ลูกฉันเปลี่ยนนะว่าถ้าเกิดลูกฉันเป็นผู้หญิงมันจะดีกว่าหรือแบบถ้าเบสแปลงเพศมาเอาชีวิตแม่ไปเลยแต่มันโชคดีที่ว่าเบสไม่ได้อยากแปลงเพศอยู่แล้วแล้วสำหรับบางครอบครัวถ้าเกิดว่าลูกเขาอะมีความต้องการของตัวเองแต่ก็ยังติดอยู่กับความต้องการของพ่อแม่พี่เมย์อยากแนะนำว่าให้เขาทำยังไงดีอันนี้อาจจะแรงนิดนึงแต่ว่าเป็นการแนะนำว่าแล้วใครมาใช้ชีวิตให้คุณพ่อแม่มาใช้ชีวิตให้คุณหรอในจุดของบั้นปลายชีวิตเนาะหรือว่าคุณอะเป็นคนที่ใช้ชีวิตของตัวคุณเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องใช้ชีวิตของเราอะเราก็ต้องทำตามหรือว่ายอมรับตัวเองในสิ่งที่เราต้องการจะเป็นจริงๆเพราะพ่อแม่เขาไม่ได้มาใช้ชีวิตให้เราด้วยสุดท้ายเราต้องเรียนรู้ที่จะยืนหยัดทีเนี้ยพี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นความคิดเก่าหรือว่าเป็นความเชื่อเก่าเขามีการสอนมา
ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องดีนู่นนี่นั่นมันก็เป็นความเชื่อของเขาเราต้องกลับมาดูตัวเองก่อนว่าแล้วความเชื่อของเราคืออะไรจริงๆเนาะทุกคนมีความเชื่อของตัวเองหมดแล้วคุณอยากเป็นอะไรคุณอยากทำอะไรในชีวิตเพราะว่าพ่อแม่เขามาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกบั้นปลายชีวิตอะเราก็ต้องใช้ชีวิตของเราเองแนะนำก็คือว่าสมมติเรามีพ่อแม่ที่ยังไม่เข้าใจเราก็ต้อง1ทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนฉันคือใครฉันต้องการอะไรแล้วอะไรทำให้ฉันมีความสุขในชีวิต2โอเคเรียนรู้ที่จะรักตัวเองในแบบนั้นหรือว่าบิวตัวเองในแบบนั้นอาจจะเปลี่ยนความเชื่อที่มันผิดแล้วก็มาเชื่อในสิ่งที่ถูกต้องเกี่ยวกับตัวเราเองเสร็จแล้วทีนี้เมื่อเราใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวของเราเองจริงๆอ่ะเราก็จะสามารถที่จะอธิบายหรือว่ารักพ่อแม่ในแบบที่เขาเป็นแต่เรายังมีขอบเขตอยู่ว่านี่คือตัวของเราเนาะนี่คือชีวิตของเราการที่เราทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำร้ายใครการที่เราเป็นทอมการที่เราเป็นเลสเบี้ยนการที่เรา เขาบ เป็ อก น เขา เก เป็น ย์ ความรู้สึกของใคร มันทำร้ายความรู้สึกเขา เพราะใคร เพราะใคร เราต้อง เพราะใคร บอกว่าไม่มีใครที่จะทำร้ายความรู้สึกใครได้ อ่า นอกจากคุณจะบอกว่าสิ่งนั้นมันทำให้ฉันเจ็บ ฮะ การที่เรามีลูกสมมติว่าลูกเป็นเบบีเบสเกิดมาเป็นเบบีแล้วเบสจะไปดูเด็กคนนึงว่าเด็กคนนี้มันไม่โอเคว่ะเลยเหรอหรือว่าเราจะดูเด็กอุ๊ยน่ารักจังเลยแบบ unconditional มากรักเขามากเขาเพียงพอในสิ่งที่เขาเป็นตั้งแต่เขาเกิดมาถูกไหมเราไม่เคยไปมองเด็กว่าไม่พอเนาะ เดี๋ยวมันต้องเป็นทอมแน่เลย อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอย่างนั้นแต่ว่ามันคือแบบเด็กคนนี้เขามีค่าแล้วเขาเพียงพอตั้งแต่เขาเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่แล้วอะเขาจะเป็นอะไรเขาก็มีค่าแล้วเขาเพียงพอถ้าน้องเชื่อในแบบที่พี่เชื่อหรือว่าได้มองความเป็นจริงความเป็นจริงของมนุษย์อะคนเกิดมามีค่าพอหมดอะเป็นอะไรก็เป็นเหอะจริงๆอาจจะต้องพยายามทำความเข้าใจในตรงจุดนี้เพราะเขาก็มีความเชื่อของเขาที่มันถูกคอนดิชันมาจากสังคมเนาะผู้ชายต้องเป็นอย่างนี้ห้ามเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นผู้หญิงคือต้องเป็นผู้หญิงแล้วต้องถามคำถามที่ว่าแล้วมันเป็นผู้หญิงมันดีกว่าเป็นทอมยังไงอันนี้คือส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวละไม่ใช่จิตวิทยาละเพราะมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะมีความคิดตัวเองก็อยากให้มีลูกไงตามสไตล์ก็แบบอยากให้มีลูกจะได้ดูแลเราตอนแก่อุ๊ยเธอในประเด็นนี้นี่คือแบบว่าเธอจะให้ฉันพูดไปเรื่อยเพราะว่าการที่มีลูกอ่ะเรากำลังบอกว่าเราอยากจะมีลูกเขาอยากให้เลี้ยงเรามันแฟร์กับลูกมีลูกไม่ใช่เพราะว่าอยากจะเลี้ยงเขาให้เขามีชีวิตที่ดีแล้วให้ amazing life กับเขาแต่คุณกำลังบอกว่าฉันต้องการที่จะมีลูกเพราะว่าฉันอยากให้ลูกเลี้ยงฉันอะพี่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับประเด็นตรงนี้ก็อาจจะ raise ประเด็นนิดนึงละกันcontroversial เนาะเพราะว่าเป็นคน controversial อยู่แล้วในหนังเรื่องมาตาลาดาเขามีประโยคนึงที่พูดไว้ว่าลูกไม่ใช่สมบัติแต่เป็นของขวัญน่าจะประมาณนี้ agree ไม่เคยดูเรื่องนี้แต่ได้ค่ะต้องไปดูนี้ต้องไปดูค่ะแล้วก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือคนอ่ะก็จะชอบติดภาพว่าทอมเนี่ยหึงโหดอารมณ์รุนแรงพี่เมย์ว่าเกี่ยวกับทางด้านจิตใจไหมสมมติถ้าเกิดว่ามีคนที่เป็นอย่างนั้นจริงๆว่าหึงรุนแรงมากมันอาจจะมาจากความคิดข้างในหรือว่าความรู้สึกข้างในว่ากลัวที่จะอันนี้พี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นการบอกตามประสบการณ์ว่าส่วนใหญ่จะว่าคนที่มีความรู้สึกแบบนี้ส่วนมากจะมีความคิดเช่นนี้เนาะอย่างเช่นโกรธง่ายกลัวคนทิ้งมีความหึงรุนแรงทีนี้มันอาจจะมาจากความรู้สึกข้างในว่า insecure ไหม insecurity ใช่ insecure ว่าเฮ้ยเราไม่ดีพอหรอหรือว่าเขาจะไม่รักเราจริงหรอหรืออาจจะมีความเชื่อว่าเราอาจจะไม่สามารถที่จะมี relationship ในแบบที่เพศหญิงเพศชายเขามีกันได้มันก็เลยมีความกลัว insecurity อยู่ข้างในมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ attachment ที่เบสเคยคุยกับพี่เมย์ใช่ไหมแล้วเบสก็พูดว่าเบสโกรธเรื่องอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วเนี่ยถามว่านอกจากโกรธลึกกว่านั้นเบสรู้สึกอะไรแต่คือเบสไม่รู้นะตอนนั้นใช่ไหมพี่เมย์เพราะว่าสุดท้ายแล้วกว่าที่เราจะโกรธได้เราต้องมีความรู้สึกอะไรบ้างเสียใจมันกลัวเฟียเสียใจผิดหวังเพราะว่าโกรธเนี่ยเขาเรียกว่า secondary emotion คือมันต้องมี instinctual ของความกลัวอยู่ก่อนเพราะว่ามนุษย์มันจะมี instinct ว่ามีความกลัวอยู่ข้างในแล้วโกรธเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการ expression ออกมาเป็นความโกรธแทนแต่จะมีความกลัวอย่างเช่นอาจจะโกรธคนอื่นอาจจะโกรธพ่อโกรธแม่โกรธคนที่ไม่คล้ายเราอะไรอย่างเงี้ยเขาทำให้เราเสียใจเราสมมติถ้าเกิดว่าโกรธพ่อโกรธแม่เขาทำอะไรล่ะเขาอาจจะดุด่าว่าแล้วเวลาเขาดุด่าว่ารู้สึกยังไงล่ะเสียใจผิดหวังรู้สึกไม่ดีพอโกรธคืออาการที่ออกมาประมาณมันก็กลับไปเป็นที่ทริกเกอร์ตัวเดิมกลับไปเป็นที่ทริกเกอร์ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าส่วนมากมันทริกเกอร์ก็คือความกลัวที่อยู่ข้างในของเราเองซึ่งปกติการคุยกับพี่เมย์ครั้งแรกเลยเนี่ยพี่เมย์สามารถหาทริกเกอร์ให้เขาได้เลยไหมส่วนใหญ่ใช่ก็จะรู้เลยว่าที่เขามีปัญหาทางความรู้สึกตอนนี้ทริกเกอร์หลักๆเป็นอะไรถ้าเขาเปิดใจถ้าเขาพูดความจริง
การทำจิตวิทยาหรือว่าการรักษาแบบบำบัดแบบนี้เนาะคือเราอาจจะรู้แต่เราก็แบบไม่สามารถที่จะแบบคุณรู้สึกอย่างนี้เพราะว่ามันไม่ใช่หลักของการเชมมิ่งแต่เป็นหลักของการเปิดใจ build safe space ให้มากที่สุดเพื่อให้คนที่มาคุยยอมบอกว่าเขารู้สึกยังไงจริงๆแล้วถ้าเขาเปิดใจอย่างน้องเบสเนี่ยมาแบบเปิดใจเลยอยากรักษาอยากหามาหลายที่ละมันไม่หายเบสก็คือเปิดใจแล้วมันเป็นอย่างนี้มันรู้สึกอย่างนี้นะพี่ก็ช่วยหาทริกเกอร์ได้เลยเพราะว่าน้องเปิดใจน้องพูดความจริงน้องไม่ได้โกหกน้องเขาพี่เมย์พูดกับเบสว่าทริกเกอร์ของเบสคืออะไรปุ๊บหลังจากนั้นเวลามีเหตุการณ์อะไรเบสก็จะรู้ละทริกเกอร์เธอทำอะไรฉันไม่ได้เจ็บนะเธอไม่ได้ทริกเกอร์เดี๋ยวก็หายอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราก็จะแบบดิ่งไปกับสิ่งนั้นเพราะเรายังไม่รู้ว่าอันนี้มันคือแบบตัวต้นเรื่องอะเนาะใช่ไหมจุดที่ทำให้เราแบบรู้สึกอย่างนี้อะไรเงี้ยพอเราจับมันเจอเราแบบเดี๋ยวนะมันเป็นแค่ความรู้สึกเก่าที่เคยเกิดขึ้นแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะมาควบคุมชีวิตเราได้เราไม่ให้มันควบคุมชีวิตถ้าสมมติว่าคนที่เขาอยากจะปรึกษาพี่เมย์หรืออยากจะคุยกับพี่เมย์อย่างเงี้ยรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างคือตอนนี้เบสลงปุ๊บคนก็ติดต่อพี่เมย์ไปเยอะมากทีนั้นเราจะแบบว่าพี่ก็ต้องปิด เราจะยังไงดีพี่เมย์สมมติว่าคนแบบสนใจอยากจะคุยกับพี่เมย์เขาต้องรู้ข้อมูลเบื้องต้นอะไรบ้างโอเคก็คือว่าเขาสามารถที่จะลองมาเข้ามาในเพจของพี่ได้เนาะ May Life Altering แล้วก็บางคนอาจจะแค่มานั่งดูวิดีโอหาข้อมูลว่ามันคืออะไรถ้าอยากจะติดต่อก็สามารถติดต่อทาง Messenger ของเพจได้หรือว่าก็อีเมลซึ่งอยู่ในหน้าของเพจทาง Facebook หรือว่า Instagram อยู่แล้วทีเนี้ยอาจจะมีบางคนที่มีความรู้สึกว่ายังไม่กล้าคุยอยากจะได้รับข้อมูลพี่เมย์กำลังทำโปรแกรมซึ่งเป็นโปรแกรมเบื้องต้นจริงๆเป็นโปรแกรม Hypnotherapy นี่แหละโปรแกรมสะกดจิตแต่ว่าให้ข้อมูลในเรื่องราวต่างๆว่าเป็นหัวข้อเขาอาจจะอยากแค่มารับข้อมูลตรงนั้นหรือว่าสะกดจิตมันหน้าตาเป็นยังไงเบื้องต้นมันเป็นยังไงอยากจะลองดูอะไรเงี้ยพี่ก็เลยทำโปรแกรมนี้ขึ้นมาก็จะมีประมาณหลายหัวข้อมี7หัวข้อกำลังทำอยู่ยังไม่เสร็จแต่ว่าน่าจะเสร็จในเร็วนี้แล้วก็สามารถที่จะเข้ามา purchase เข้ามาดูออนไลน์ได้แล้วก็แบบไปดูเองที่บ้านหรือว่าเข้าไปบำบัดสะกดได้แล้วเหรอคือออนไลน์เป็นออนไลน์คือเป็นออดิโอพี่ทำออดิโอขึ้นมาเหมือนเวลาอยู่ดูใน YouTube แล้วเขามีแบบฮิปโนเตอร์เป็นอย่างเงี้ยแต่ของพี่มันจะเป็น specific ว่าหัวข้อนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วก็ฟังออดิโอเหมือนที่พี่ทำให้เบสฟังว่าหัวข้อนี้สมมติว่าถ้าเกิดว่าอยู่อยากจะbuild self love อยู่ต้องเปลี่ยนความคิดยังไงอยู่ก็ไปฟังแล้วอยู่ก็ไป reprogram ตัวเอง7หัวข้อนี่มีอะไรบ้างเนี่ย7หัวข้อก็จะมี burn out คือซึ่ง inspiration มาจากคุณหรอใช่เพราะว่าพอคุณทำ burn out เสร็จแล้วมีแต่คน burn out มาทำไม burn out เยอะขนาดเนี้ยวันหนึ่งก็แบบมาจากใครคุณกิ๊บเบสค่ะเบสตี้แล้วก็เลยทำหัวข้อนี้ขึ้นมาเพราะเรามองว่าคนกรุงเทพเพราะมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยตั้งใจมากคนกรุงเทพน่าจะมีเบิร์นเอาท์เยอะแล้วต้นตอน่าจะไม่เหมือนกันมีเบิร์นเอาท์มี anxiety care ก็คือว่าคนที่มีความกังวลเราก็จะสอนว่าอาการความกังวลเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงมันอาจจะมาจากไหนได้บ้างแล้วสะกดจิตบำบัดเบื้องต้นให้ตัวเองเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้สึกอะไรได้บ้างเบื้องต้นมันก็น่าจะได้ช่วยได้เยอะเลยจริงๆแล้วก็มี sleep amazing sleep ซึ่งคนเป็นเยอะไหมเป็นเยอะมากคนกรุงเทพคนอเมริกันคนคือลูกค้าพี่อยู่รอบโลกเป็นหมดamazing sleep อันนี้ก็คือเข้าไปช่วยหาต้นตอว่าทำไมคุณนอนไม่หลับมันมาจากเรื่องราวอะไรหรอมันมาจากความคิดอะไรหรอมีอะไรบ้างที่มันไปถามให้มีไงว่าเดี๋ยวนี้เป็นแต่ตอนนี้ดีคือแล้วกลับจากเชียงใหม่ไม่อยากนอนตอนกลางคืนมันแบบง่วงมากนะตี2ตี3มันง่วงแล้วอีกสักนิดนึงนะแล้วนั่นเพราะอะไรกลัว missing out อาจจะมีความรู้สึกว่าต้องตื่นเพื่อที่จะรอว่าใครจะมีปัญหาอะไรแล้วฉันต้องแก้เขาหรือเปล่าเพราะที่อยู่แชร์เนาะกลัว missing out กลัวว่าจะ miss สิ่งสำคัญไปก็เลยแบบอีกนิดนึงไม่ได้ละคือจิตใต้สำนึกมันสั่งว่ารอก่อนเวลาอาจจะเป็นอีกอันหนึ่งก็คือตอนอยู่เวลากลางวันมันมีนู่นมีนี่มีนั่นให้เราทำเยอะเราเลยรู้สึกว่าเราไม่ได้มีเวลาส่วนตัวด้วยปะอาจจะตอนคืนแล้วเนี่ยมันคือแบบมีไทม์เล่นเกมดูนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากนอนเลยเพราะว่าไม่ได้ดูแลตัวเองเลยแต่บอกให้เลยว่าการนอนนี่คือการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดเพราะบางทีพี่ก็เป็นเพราะว่าระหว่างวันคือพี่ทำนู่นทำนี่เนาะตอนกลางคืนก็แบบอยากจะดูแอนิเมะอยากจะดู Chinese drama นักจิตวิทยาก็ดูได้นะคะสิ่งพวกนี้แล้วก็แบบเฮ้ยแต่เราต้องนอนแล้วว่าโอเคเราก็นอนอะไรอย่างเงี้ยคือก็มีสติรู้ตัวต้องหลับละโอเคละอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องอะไรอีก self love self worth อันนี้5 อันแล้วนะ inner cheerleader คืออะไรbuild you up I'm here to build you up
หรอ inner เพราะว่าบางคนจะมี self criticism อยู่กับตัวเองตลอดเวลา อันนี้คืออาการ อันนี้ไม่ใช่แบบว่าชีวิตที่จริงของคุณที่ด่าตัวเองอ่ะ อันนี้คือเป็นอาการละ มันโง่เหลือเกิน เนี่ยไม่โอเค อันนี้ก็เป็นอาการ ก็คือกดให้ตัวเองต่ำลงแทนที่จะแบบบิวให้ตัวเองแบบว่า ฉันเก่งคนนี้ฉันเก่งแล้ว เก่งเธอเก่งคือทุกคนเก่งหมดมีชีวิตมาได้ขนาดนี้มันเก่ง ฮะ แล้วก็มี inner cheerleader แล้วก็อันสุดท้ายอ่ะคิดไม่ออก ก็ไม่มี7หัวข้อ ถ้าเข้ามาถามทางเพจแล้วจะบอก แล้วก็ไปหาข้อมูลที่บ้านก่อนอะ ไม่จริงๆมันอยู่ในนี้แหละ แต่ว่ามันเป็นหัวข้อที่แบบอยู่ดีก็คิดไม่ออกขึ้นมาบางทีมันกลัวแบงค์นะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าออนตลอดเวลานะจ๊ะนะจิตวิทยาไม่ต้องออนตลอดเวลานะจ๊ะ ออฟได้ ออฟได้เช่นกันค่ะ อันนี้คือแบบว่าบอกเอาไว้ว่าบางทีเราก็หลงลืมอะไรบ้างโอเคไม่เป็นไรธรรมชาติมากเลยนะคือเราเป็นอย่างเงี้ยเราบางทีเราแบบคนเรามันไม่สามารถออนได้ตลอดเวลามันออฟก็ได้ออฟก็โอเคก็ยัง love and like ตัวเองอยู่ดีก็สามารถติดตามพี่เมย์ได้ทางช่องทางด้านล่างทำเป็นด้านล่างด้วยคนเขาขึ้น ก็ถ้าเกิดสมมติว่าไอตัวโปรแกรมที่พี่เมย์จะทำน่าจะเสร็จประมาณเมื่อไหร่คะ สิ้นปี จะรอนะคะ โอเคตื่นเต้นมากๆเลย แล้วเดี๋ยวจะเอาโพสต์บอกอีกทีนึงว่าโปรแกรมนี้เสร็จแล้ว วันนี้ก็ขอบคุณพี่เมย์มากนะคะ ได้เลยค่ะ เป็น ส เกียรติ วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ของช่อง Betty Story ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ตอนนี้ทาง YouTube ก็มีปุ่ม Thanks ข้างล่างนี้สำหรับคนที่ต้องการจะ support ช่อง Betty Story ก็สามารถกดได้เลยนะคะ บ๊ายบาย